มาปนปลาดุกด้วยจ้าใส่พริกใส่หอมนะคะกระเทียมจ้ะนิดนึงนะคะพริกละเอียดแล้วแกะปลาใส่เลยนะคะแกะเนื้อปลาใส่จ้ะเนื้อปลาแล้วโขกเลยนะคะปนปลาดุก2ตัวจ้ะด้วยเห็ดนะคะใส่น้ำปลาลาตุ่มลงไปได้จ้ะเดี๋ยวเราตุ่มปลานะคะหอมๆจ้ะคนเลยค่ะใส่หมดเลยนะคะปรุงรสนะจ๊ะปรุงนัวลงนิดนึงนะคะตามด้วยต้นหอมที่หั่นไว้นะคะ
งไปเลยปุ่นปลาดุกข้อกระสิทธ์แล้วนะคะคลุกใหญ่ๆเลยค่ะกินน้ำกันนะคะแซ่บๆจ้า